สวัสดีค่ะพบกับช่องอร่อยง่ายสไตล์คุณแดงนะคะเป็นการทำอาหารสำหรับครอบครัวสำหรับสมาชิกทุกคนนะคะวันนี้นะคะจะทำเมนูข้าวมันไก่ซึ่งเป็นอาหารจานโปรดของหลายคนค่ะเวลาเราไปทานที่ร้านรู้สึกไหมคะว่าเขาให้ไก่นิดเดียวหั่นชิ้นบางๆแม้สั่งพิเศษก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะเรามาทำทานเองที่บ้านดีกว่านะคะทำง่ายๆไม่ยากเลยเพียงมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก็จะได้รสชาติอร่อยไม่แพ้ที่ร้านค่ะและได้ไก่เยอะๆทานกันจุใจถ้าพร้อมไปทำกันเลยค่ะส่วนผสมที่จะใช้มีดังนี้นะคะอันดับแรกก็จะเป็นการต้มไก่ก่อนนะคะแดงใช้ไก่ 1,500 กรัมนะคะกิโลครึ่งนะคะเป็นส่วน2สะโพกและน่องนะคะอันนี้แดงล้างทำความสะอาดโดยใช้เกลือล้างเรียบร้อยแล้วค่ะไม่มีกลิ่นเหม็นคาวและเมือกนะคะแล้วก็ใช้โครงไก่1โครงนะคะอันนี้เอาไว้ทำน้ำซุปค่ะล้างทำความสะอาดทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะและก็จะมีกระเทียมจีนเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำตาลกรวดรากผักชีแล้วก็ใบเตยหอมค่ะแล้วใช้เกลือธรรมชาติด้วยค่ะเริ่มต้มไก่เลยค่ะใส่น้ำไป 3,000 ml แล้วก็ใส่ไก่ไปทั้งหมดนะคะแล้วก็โครงไก่ด้วยค่ะอันนี้แดงไม่สับนะคะเพราะว่ากลัวว่ามันจะมีเศษแล้วก็รากผักชีทุบน้ำตาลกรวดพริกไทยทุบแล้วก็เกลือเม็ดนะคะเกลือธรรมชาติแล้วก็ใส่เตยหอมนะคะบี้ให้กลิ่นออกแล้วก็ใส่กระเทียมทุบค่ะตั้งไฟใช้ไฟแรงเลยนะคะต้มมาให้เดือดนะคะพอเดือดแล้วก็มีฟองเราก็ต้องตักที่เป็นฟองออกนะคะให้เดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเราก็ลดไฟลงนะคะให้ไฟอ่อนจนถึงปานกลางค่ะเพราะว่าถ้าเราเปิดไฟแรงมากนี่จะมีฟองเยอะค่ะใช้เวลาต้มประมาณ30 นาทีนะคะหรือว่าพอไก่ลอยขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วค่ะแสดงว่าไก่สุกแล้วค่ะต้มไก่มาสักพักแล้วค่ะเนื้อไก่ลอยขึ้นแล้วนะคะเนื้อเด้งๆสวยงามเลยค่ะเดี๋ยวจะเอาไปน็อกน้ำเย็นที่ใส่น้ำแข็งนะคะทุกคนเคยเห็นร้านข้าวมันไก่ที่เขาแฝนไก่ไว้เนี่ยเนื้อเขาจะเด้งแล้วก็มันวาวอันนั้นเพราะเขาใช้วิธีการน็อกน้ำแข็งนะคะเนื้อเด้งสวยงามมากเลยค่ะทุกคนดูเดี๋ยวตักทั้งหมดไปน็อกน้ำแข็งนะคะเมื่อตักไก่ออกหมดแล้วนะคะแดงก็จะกรองเอาน้ำซุปอันนี้ค่ะไปหุงข้าวกรองเพื่อไม่ให้มีเศษกระดูกไก่หรือสิ่งต่างๆตกลงไปในการหุงข้าวนะคะแดงใช้ประมาณ700 ml ค่ะต่อไปก็ทำข้าวมันไก่ค่ะใช้ข้าวสาร400 กรัมหรือ2 ถ้วยครึ่งนะคะเดี๋ยวแดงจะไปล้างทำความสะอาดสัก 2-3 ครั้งค่ะแล้วก็
มีมันไก่หนังไก่100 กรัมนะคะอันนี้เอาไปเจียวเอาน้ำมันนะคะเพื่อที่จะเอาไปหุงข้าวแล้วก็เอาไปทาไก่นะคะแล้วก็มีขิงหั่นแกบกระเทียมไทยแล้วก็หอมแดงนะคะตำหยาบๆไว้อันนี้เราต้องปอกให้สะอาดเลยนะคะไม่มีเส้นใยเพราะว่าจะไปหุงข้าวแล้วเราก็ได้ตักทานเลยค่ะแล้วก็มีฟักนะคะฟักแก่อีก400 กรัมค่ะเอาไปใส่ในน้ำซุปนะคะเพื่อที่จะทำน้ำซุปค่ะทำซุปเลยนะคะเติมฟักไป400 กรัมที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็จะเติมซีอิ๊วขาวไปครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ตุ๋นไว้จนกว่าฟักจะเปื่อยนะคะฟักเปื่อยแล้วก็จะได้รสหวานของฟักนะคะต่อไปก็เจียวมันไก่นะคะเพื่อที่จะเอามันไก่ไปหุงข้าวแล้วก็ไปทาไก่ต้มค่ะตักให้มันไก่เหลือสัก3-4 ช้อนโต๊ะนะคะไว้สำหรับเอาไปหุงข้าวค่ะแล้วก็เอาขิงและหอมแดงมาเจียวค่ะเจียวให้หอมก่อนนะคะหอมแดงนี่ถ้าเป็นหอมไทยนี่จะเจียวหอมมากนะคะไม่ต้องให้เหลืองมากนะคะถ้าเหลืองมากนี่สีข้าวของเราก็จะสีมืดสีคล้ำนะคะเจียวได้ประมาณนี้ก็เอากระเทียมลงไปเจียวด้วยค่ะผัดอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เอาข้าวสารที่เราล้างไว้นะคะไปใส่แล้วก็ผัดต่อเลยค่ะอันนี้เราผัดไปเรื่อยๆนะคะผัดจนข้าวสารเปลี่ยนสีนะคะเม็ดเขาจะขุ่นขึ้นแล้วก็เปลี่ยนสีอันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเอาไปหุงเลยค่ะเอาน้ำซุปที่เตรียมไว้700 ml แล้วก็ชิมรสชาติก่อนนะคะว่ารสชาติประมาณไหนที่เราต้องการแดงจะปรุงด้วยซอสฝาเขียว1 ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายอีก1 ช้อนชาค่ะแล้วคนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ไปหุงเลยค่ะการหุงข้าวมันก็เหมือนกับหุงข้าวทั่วๆไปขึ้นอยู่กับชนิดของหม้อรอให้หม้อตัดก่อนนะคะพอหม้อตัดแล้วทิ้งไว้สัก20 นาทีเพื่อให้ข้าวระอุนะคะแล้วค่อยเปิดหม้อค่ะช่วงกำลังหุงข้าวไปทำน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะน้ำจิ้มข้าวมันไก่ส่วนผสมมีดังนี้นะคะก็จะมีขิงแก่สับหยาบไว้นะคะแล้วก็พริกแดงจินดาเขียวแดงแล้วก็น้ำมะนาวกระเทียมสับหยาบๆไว้นะคะแล้วก็รากผักชีค่ะเครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวบดแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำซุปจากไก่แล้วก็ยังมีน้ำกระเทียมดองและน้ำตาลทรายด้วยค่ะแดงทำน้ำจิ้มไม่เยอะค่ะใช้วิธีตำเอาตอนแรกก็จะตำรากผักชีกับขิงก่อนนะคะพอตำเสร็จก็ใส่กระเทียมกับพริกแดงจินดาค่ะ
ตำได้ประมาณนี้ก็พอนะคะไม่ต้องละเอียดมากแล้วเติมน้ำตาลมะพร้าวไป40 กรัมนะคะแล้วเราก็บี้ให้น้ำตาลเข้ากับพริกเครื่องต่างๆที่เราตำไว้นะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาไปคลุกข้างนอกต่อค่ะเอาน้ำซุปที่ได้จากการต้มไก่นะคะ20 กรัมเอาไปล้างครกแล้วก็เอามาใส่ในถ้วยน้ำจิ้มด้วยค่ะจะทำให้น้ำจิ้มเรามีรสชาติอร่อยมากขึ้นค่ะตามโบราณว่าแล้วเติมเครื่องปรุงนะคะก็เติมเต้าเจี้ยวบดไป60 กรัมนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาว10 กรัมน้ำมะนาวคั้นสดนะคะ50 กรัมอันนี้แดงใช้น้ำมะนาวนะคะเพราะว่าแดงเป็นคนชอบน้ำส้มที่ได้จากธรรมชาตินะคะไม่ชอบทานน้ำส้มสายชูก็เลยใส่น้ำมะนาวค่ะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานอีก10 กรัมนะคะอันนี้ต้องใช้ซีอิ๊วดำหวานนะคะถ้าไม่หวานนี่มันก็จะขมนะคะเพื่อเติมแต่งสีสันให้น้ำจิ้มเราน่าทานนะคะแล้วเดี๋ยวแดงก็จะเติมน้ำกระเทียมดองแล้วก็น้ำตาลทรายอีกนะคะเพื่อที่จะให้รสชาติเข้มข้นมากขึ้นค่ะต่อไปต้มตับไก่ให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยพอสุกก็เก็บพักไว้ค่ะโดยไม่ต้องแช่น้ำเย็นต่อไปทำให้ไก่เด้งนะคะเนื้อนุ่มแล้วก็หนังมันวาวแดงก็จะใช้น้ำมันไก่ที่เราได้จากการเจียวเอามาทานะคะเพื่อนๆคงเห็นว่าที่ร้านไก่เขาจะเนื้อเด้งแล้วก็มันวาวเขาก็ใช้วิธีนี้ค่ะบางคนก็ใช้น้ำมันพืชแต่แดงใช้น้ำมันไก่เพราะว่าจะหอมกว่านะคะเดี๋ยวเอาไปพักไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปดูข้าวกันค่ะเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยข้าวสุกพอดีโอ้ข้าวสวยงามมากเลยค่ะหอมมากเลยค่ะเม็ดข้าวเรียงน่าทานมากๆเลยค่ะสีสันก็สวยงามดูเม็ดข้าวนะคะเดี๋ยวแดงจะตักเสิร์ฟเลยค่ะใส่ถ้วยไว้เสิร์ฟเลยค่ะในข้าวนี้ไม่มีเศษชิ้นส่วนอะไรนะคะนอกจากขิงชิ้นใหญ่ๆค่ะเดี๋ยวตักไปเสิร์ฟทานกันนะคะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยมาเตรียมสับไก่ทานกันเลยค่ะเนื้อไก่นุ่มมากๆค่ะนุ่มแล้วก็เด้งๆหนังก็ไม่เละนะคะหนังวาวสวยงามเลยค่ะแดงชอบชิ้นใหญ่ๆนะคะแดงจะตัดชิ้นใหญ่ๆค่ะเพราะว่าเวลาเราไปทานที่ร้านเนี่ยมันชิ้นเล็กมากทานเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มค่ะวันนี้ทำเองเลยทานเต็มที่เลยค่ะเนื้อไก่นุ่มมากเลยค่ะ
เดี๋ยวแดงก็มีตับด้วยค่ะเพราะแดงชอบทานตับแดงจัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานมากๆค่ะแอบชิมไก่กับน้ำจิ้มแล้วอร่อยถูกใจมากๆค่ะวันนี้ทานข้าวมันไก่จุใจกันทั้งบ้านเลยค่ะเคล็ดลับในการทำข้าวมันไก่ก็คืออันที่1การต้มไก่ให้เนื้อไก่นุ่มเด้งนะคะตอนแรกก็ใช้ไฟแรงหลังจากนั้นก็ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนเมื่อไก่สุกนะคะเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นที่ใส่น้ำแข็งเตรียมไว้แล้วทาไก่ด้วยน้ำมันไก่หรือใช้น้ำมันพืชก็ได้หรือใครจะใช้วิธีการอื่นก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะอันที่2การหุงข้าวมันไก่นะคะเราต้องผัดข้าวสารก่อนและปริมาณน้ำซุปที่ใช้ในการหุงก็เหมือนการหุงข้าวปกติเผื่อเล็กน้อยนะคะเพราะมีขิงและมีน้ำมันเพิ่มขึ้นการใส่น้ำมันที่ใช้ผัดข้าวสารต้องเหมาะสมกับปริมาณข้าวสารด้วยนะคะถ้าใส่มากเกินไปจะทำให้ข้าวแข็งเพราะน้ำมันเข้าไปรัดข้าวและถ้าใส่น้ำมันเยอะเวลาทานก็จะเลี่ยนด้วยค่ะ3การทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะขึ้นอยู่กับความชอบเราต้องชิมว่าเราชอบรสชาติแบบไหนถ้ามีเด็กเยอะๆก็ควรทำไม่เผ็ดนะคะให้เด็กทานได้เพราะจะมีพริกขี้หนูหั่นกระเทียมและขิงไว้เติมได้อีกนะคะส่วนผสมต่างๆรายละเอียดต่างๆแดงใส่ไว้ใต้คลิปแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามชมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามแดงด้วยนะคะสำหรับวันนี้แดงขอตัวไปก่อนค่อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ